ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา153ถ้าศพฝังไว้แล้วให้ผู้ชันสูตรพลิกศพจัดให้ขุดศพขึ้นเพื่อตรวจดูเว้นแต่จะเห็นว่าไม่จำเป็นหรือจะเป็นอันตรายแก่อนามัยของประชาชน